ที่ได้รับการช่วยเหลือจากลองตำรวจนึกภาพดูนะครับ มีคนส่งข้อเสนอมาหาคุณ บอกว่าแค่เข้ารับการตรวจการแพทย์ง่ายๆ ก็จะได้เงินเกือบ5 ล้านบาท มีค่าเครื่องบินให้ มีที่พักให้ ทุกอย่างฟรีหมด คุณจะลังเลไหมครับ แต่พอถึงที่นั่นจริงๆ สิ่งที่รอคุณอยู่คือห้องขัง พาสปอร์ตถูกยึดไป และผู้หญิงอีกนับร้อยชีวิตที่ตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกัน ร่างกายของพวกเธอกลายเป็นแหล่งเก็บไข่มนุษย์เพื่อการค้า นี่ไม่ใช่นิยาย นี่ไม่ใช่หนัง แล้วก็ไม่ใช่เรื่องแต่งครับ นี่คือเรื่องจริงที่เพิ่งแตกออกมาจากประเทศจอร์เจียเมื่อปีที่แล้วนี่เองครับผม และยิ่งเจ้าหน้าที่ขุดลึกลงไปเท่าไหร่ ภาพก็ยิ่งน่าสยดสยองมากขึ้นเท่านั้น เพราะสิ่งที่พวกเขาพบไม่ใช่แค่ห้องขัง แต่คือเครือข่ายอาชญากรรมที่ถูกวางแผนมาอย่างเป็นระบบดำเนินการโดยแก๊งชาวจีนที่รู้ดีว่าจะล่าเหยื่อควบคุมพวกเธอและบีบเอาประโยชน์จากร่างกายของพวกเธอยังไง สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ People and Power นะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนไปเจาะลึกคดีฟาร์มเก็บไข่มนุษย์ที่หญิงไทยต้องไปเจอในประเทศจอร์เจียครับกุมภาพันธ์ปี 2025 ปีที่แล้วนี่เองครับผมเช้าวันนั้นอากาศหนาวเย็นแต่ความหนาวที่แท้จริงอยู่ภายในเพราะโทรศัพท์เพิ่งดังขึ้นในสำนักงานของมูลนิธิปวีณาเพื่อเด็กและสตรีปลายสายเป็นเสียงผู้หญิงคนหนึ่งเสียงสั่นแต่พยายามพูดให้ชัดฉันชื่อนาได้โปรดช่วยพวกเราด้วย เธอเล่าทุกอย่างที่เกิดขึ้น เล่าถึงผู้หญิงอีกกว่า100ชีวิตที่ยังอยู่ภายในนั้น และเล่าถึงสถานที่ที่เธอคิดว่าจะเปลี่ยนชีวิตของเธอให้ดีขึ้น เริ่มจากการเห็นโฆษณาบนเฟซบุ๊กโฆษณาที่ผู้หญิงไปเป็นแม่อุ้มบุญที่ประเทศจอร์เจีย ค่าเดินทางฟรี ที่พักฟรี และค่าตอบแทนก้อนโตที่ฟังดูจะเปลี่ยนชีวิตได้จริง นาอ่านแล้วก็ไม่ต่างจากเหยื่อคนอื่นๆครับ เธอตรวจสอบ เธอถาม เธอศึกษา และทุกอย่างก็ดูถูกต้อง อย่างน้อยก็ในสิ่งที่เธอเห็น การเดินทางเต็มไปด้วยความตื่นเต้น พวกเธอกำลังเริ่มต้นชีวิตใหม่ แต่ทันทีที่ก้าวลงจากเครื่อง ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปครับ หนังสือเดินทางถูกยึด ไม่มีคำอธิบาย ไม่มีเหตุผล มีแค่มือที่เอื้อมมาหยิบไปแล้วก็หายไปในประตูที่ปิดสนิทนาถูกพาไปยังบ้านหลังหนึ่ง ข้างในมีผู้หญิงไทยอีกประมาณ30คนรออยู่แล้ว ทุกคนพยายามถามหมออยู่ที่ไหน ครอบครัวที่พวกเธอจะช่วยอยู่ไหนล่ะ และไหนล่ะสัญญาที่ลงนามกันไว้ ไม่มีคำตอบ วันต่อมาเธอถูกย้ายไปยังบ้านอีกหลังเล็กกว่าเดิมครับ มีผู้หญิงเหลือประมาณ10คน ทุกคนมีแววตาแบบเดียวกันก็คือแววตาของความหวาดกลัว แล้วความจริงก็โผล่มาครับ ไม่มีเด็กที่รออุ้มบุญ ไม่มีครอบครัวที่กำลังฝันหาลูก สิ่งที่พวกเธอต้องทำคือผลิตไข่ ทีละคน ทีละรอบ ซ้ำแล้วซ้ำเล่าโดยไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธ ไม่มีใครขอความยินยอมพวกเธอ นาจำได้ดีครับว่าทุกอย่างมันเจ็บปวด ความอ่อนเพลียเวียนหัว ความเหนื่อยที่รู้สึกเหมือนมันกินลึกลงไปในกระดูก ผู้หญิงหลายคนล้มป่วย เพราะว่าขั้นตอนพวกนี้มันถี่เกินไป ถูกผ่าตัดวนไปอย่างนั้นเรื่อยๆเพื่อเอาไข่ออกจากร่างกาย มันหนักเกินไปสำหรับพวกเธอครับ แต่ไม่มีใครสนใจ เพราะสำหรับคนที่ควบคุมพวกเธอ พวกเธอไม่ใช่มนุษย์ พวกเธอเป็นแค่สินค้าครับ นาสังเกตเห็นผู้ชายกลุ่มหนึ่งเดินเข้าออกประตูเป็นประจำ พวกเขาพูดกันเงียบๆ เป็นชาวจีนครับ พวกเขาไม่ใช่หมอ ไม่ใช่พ่อแม่ที่มองหาลูก แต่เป็นนายหน้าของขบวนการ ทุกอย่างค่อยๆชัดเจนขึ้นเมื่อผ่านไปหลายสัปดาห์ ที่นี่คือการค้ามนุษย์ ธุรกิจที่ถูกวางแผนมาเย็นชาและรัดกุม ใช้ร่างกายของผู้หญิงเป็นวัตถุดิบ นาตัดสินใจคิดในใจว่าเธอต้องออกไปให้ได้ และในที่สุดโอกาสนั้นก็มาถึงครับ เธอหลบหนีออกมาได้แล้วก็กลับถึงประเทศไทยเมื่อกันยา 2024 ร่างกายพัง
ฮอร์โมนถูกทำลายจากการฉีดยาซ้ำซากที่เธอตั้งใจจะทำครั้งนี้เพื่อเตือนเพื่อนมนุษย์เธอไม่ได้อยากรอดมาเพื่อเงียบเธอโทรหามูลนิธิปวีณาทันทีที่ได้รับการและช่วยเหลือนั่นคือจากตำรวจจุดเริ่มต้นสากล ที่ทำให้ความจริงทั้งหมดค่อยๆถูกเปิดออกสู่สาธารณะและทำไมผู้หญิงเกือบ100 คนถึงยอมทิ้งบ้านทิ้งครอบครัวออกเดินทางไปยังประเทศที่ไม่รู้จัก คำตอบไม่ใช่แค่ความสิ้นหวังครับ มันคือการหลอกลวงที่ถูกออกแบบมาอย่างประณีตทุกอย่างเริ่มต้นจากโฆษณาบนเฟซบุ๊กเหมือนที่ผมได้กล่าวไปสักครู่ นี่ไม่ใช่โฆษณาหางานทั่วไปนะครับ มันถูกออกแบบมาให้สมบูรณ์แบบที่สุด ดูน่าเชื่อถือ ดูเป็นมืออาชีพ ที่สำคัญที่สุดก็คือดูเต็มไปด้วยความหวัง งานแม่อุ้มบุญถูกกฎหมายในจอร์เจีย ตั๋วเครื่องบินฟรี ที่พักฟรี และค่าตอบแทนสำหรับนามันถือว่ามหาศาลมาก สำหรับคนไทยหลายคนนี่คือเงินที่ต้องทำงานหลายปีกว่าจะได้ และนี่แหละครับที่น่ากลัวที่สุด เพราะผู้ค้ามนุษย์รู้ดีว่าตัวเองกำลังมองหาใคร พวกเขาไม่ได้ล่าเหยื่อแบบหว่านแห แต่เป็นการเลือกเป้าหมายอย่างแม่นยำ หญิงสาวที่กำลังลำบากที่อยากเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่กำลังมองหาความมั่นคง ผู้หญิงอย่างนาที่ต้องการเงินจำนวนมากในเวลาอันสั้น แต่ตัวเงินอย่างเดียวยังไม่พอครับ พวกเขาลงทุนสร้างความน่าเชื่อถือ เตรียมคำตอบสำหรับทุกคำถาม สร้างโปรไฟล์ปลอม รีวิวปลอม เรื่องราวความสำเร็จปลอม และภาพถ่ายของผู้หญิงที่ยิ้มกว้าง กำเงินก้อนโต แล้วกลับบ้านอย่างมีความสุข นาตรวจสอบข้อมูลแล้วทุกอย่างดูถูกต้อง เธอเลยเชื่อ เช่นเดียวกับผู้หญิงอีกหลายร้อยคนที่สมัคร ได้รับการตอบรับภายในเวลาไม่กี่สัปดาห์ ตั๋วเครื่องบินก็ถูกจองเรียบร้อย กระทั่งถึงสนามบินทุกอย่างยังดูปกติ ผู้ค้ามนุษย์ยังแจกเงินสดให้คนละ$500 พร้อมบอกว่าเอาไว้โชว์ตอนตรวจคนเข้าเมือง จะได้ผ่านง่ายขึ้น แล้วมันก็ได้ผลครับ พวกเธอผ่านด่านทั้งของไทยแล้วก็ของจอร์เจีย แล้วก็ประตูก็ปิดลงเบื้องหลังพวกเธอ ถ้าคุณเดินผ่านย่านกานีชานเมืองเงียบๆทางตะวันออกเฉียงเหนือของบิซิลีเมืองหลวงของจอร์เจีย คุณคงไม่สังเกตเห็นอะไรผิดปกติ มันดูเหมือนบ้านธรรมดาทั่วไปครับ แต่ข้างในนั้นมีผู้หญิงเกือบ100 ชีวิตถูกขังอยู่ ทันทีที่นาถึงบิลิซีเธอถูกพาตรงจากสนามบินไปยังบ้านหลังหนึ่ง และสิ่งแรกที่พวกเขาทำก็คือยึดหนังสือเดินทางเธอไป นั่นคือการตัดทางหนีชั้นแรก ไม่มีหนังสือเดินทางก็ออกจากประเทศไม่ได้ พิสูจน์ตัวตนไม่ได้ และแทบไม่มีทางหลบหนี จากนั้นก็ตามมาด้วยอาวุธอีกชิ้นหนึ่งครับที่ได้ผลไม่แพ้กันนั่นก็คือความกลัว พวกเขาบอกว่าตอนนี้พวกเธออยู่ที่นี่อย่างผิดกฎหมายแล้ว ถ้าพยายามหนีตำรวจจะจับพวกเธอทันที มันเป็นคำโกหกครับ แต่เมื่อคุณอยู่คนเดียวในต่างแดนไม่รู้ภาษา ไม่รู้กฎหมาย และทุกคนรอบตัวพูดเรื่องเดียวกันซ้ำแล้วซ้ำเล่าให้คุณหวาดกลัว คุณก็เริ่มเชื่อครับผม เมื่อนาตระหนักว่าเกิดอะไรขึ้นทุกอย่างก็สายไปแล้ว ในบ้านหลังแรกที่เธอถูกพาไปมีผู้หญิงอีกหลายร้อยชีวิตถูกอัดแน่นรวมกันอยู่ นามองด้วยความตกตะลึงครับ แต่ก่อนจะตั้งสติได้ เธอก็ถูกย้ายไปอีกหลัง บ้านใหม่ ผู้หญิงกลุ่มใหม่ แปลกหน้า ชุดใหม่ ผู้คนนายหน้ากลุ่มใหม่ การย้ายซ้ำๆแบบนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ มันคือกลยุทธ์ที่คิดมาแล้ว เพราะถ้าผู้หญิงเหล่านี้มีโอกาสสร้างความไว้ใจกัน พวกเธอจะเริ่มวางแผนหลบหนีร่วมกัน ถ้าไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ที่ไหนก็หาทางออกไม่ได้ ถ้าสับสนโดดเดี่ยวเหนื่อยล้าก็จะหยุดต่อต้านไปเอง วันแล้ววันเล่าสัปดาห์แล้วสัปดาห์เล่าเดือนแล้วเดือนเล่าจนกระทั่งพวกเธอได้รู้ความจริงข้อสุดท้ายที่โหดร้ายที่สุดอยากกลับบ้านเหรอก็ต้องจ่ายเงินก้อนค่าไถ่ตัวเองจากนรกแห่งนี้อยู่ที่ประมาณ50,000ถึง70,000บาทสำหรับผู้หญิงหลายคนเงินจำนวนนี้มันค่อนข้างมากเลยมากกว่าเงินเก็บ
ทั้งชีวิตพวกเธอซะอีกแล้วพวกเธอจะหามาจากไหนในเมื่อไม่มีงานไม่มีโทรศัพท์ไม่มีบัญชีธนาคารไม่มีช่องทางติดต่อโลกภายนอกแม้แต่ช่องทางเดียวภายใต้กำแพงบ้านธรรมดาเหล่านั้นพวกเธอคือเฉลยแต่ในสายตาของขบวนการพวกเธอคือโรงงานที่ยังหายใจอยู่ไม่ใช่มนุษย์ที่มีความฝันมีความกลัวมีคนรอบบ้านแต่เป็นแค่ทรัพยากรที่ยังรีดประโยชน์ได้ ในระบบการแพทย์ที่ถูกต้องการบริจาคไข่มีขั้นตอนเข้มงวดมาก มีการตรวจสอบสุขภาพ มีการอธิบายความเสี่ยง มีบุคลากรดูแลตลอด แต่ที่นี่ไม่มีสิ่งเหล่านั้นเลยแม้แต่อย่างเดียว กระบวนการเริ่มจากการฉีดฮอร์โมนเข้าร่างกาย ไม่ใช่เพื่อดูแลสุขภาพครับ แต่เพื่อบังคับให้รังไข่ผลิตไข่มากกว่าปกติหลายเท่า ปกติแล้วผู้หญิงจะตกไข่เพียงใบเดียวต่อเดือนครับแต่ยาเหล่านี้กระตุ้นให้ออกมาพร้อมกันหลายใบในโรงพยาบาลกระบวนการนี้ต้องมีการตรวจเลือดและอัลตราซาวด์อย่างต่อเนื่องเพื่อป้องกันภาวะแทรกซ้อนแต่ที่นี่มีเพียงเข็มฉีดยาแล้วก็เข็มฉีดยาเหมือนสายพานในโรงงานครับที่หมุนไปอย่างนั้นจากนั้นก็ถึงขั้นตอนเก็บไข่ พวกเธอถูกวางยาสลบเมื่อลืมตาขึ้นมาทุกอย่างก็เสร็จไปแล้วไม่มีคำอธิบายไม่มีเอกสารไม่มีผลสรุปอะไรทั้งสิ้นไม่มีการติดตามอาการและพวกเธอก็ไม่มีวันรู้เลยว่าไข่เหล่านั้นถูกส่งไปที่ไหนหรือถูกใช้ทำอะไรความเสี่ยงที่ตามมานั้นหนักมากรังไข่อาจบวมของเหลวสะสมในช่องท้องแล้วก็กรณีที่รุนแรงถึงขั้นไตวายและอันตรายถึงชีวิต ยังไม่รวมความเสี่ยงของการตกเลือดภายใน การติดเชื้อ และปัญหาสุขภาพเรื้อรังที่อาจติดตัวไปตลอดชีวิต นาจำใบหน้าพวกเธอได้ บางคนสู้ผอม หน้าซีด ร่างกายแทบไม่มีแรง บางคนหน้าท้องบวมขึ้นผิดปกติจากยาที่ถูกบังคับให้รับ หลายคนรู้สึกป่วยอยู่ตลอดเวลา ร่างกายค่อยๆพังทีละนิด แต่ขบวนการก็ยังคงรีดต่อไม่หยุด และไข่เหล่านั้นไม่ได้ถูกเก็บไปเฉยๆนะครับ มันถูกขายในตลาดระดับโลก ตลาดมืด ตลาดการค้ามนุษย์ ไข่จากผู้บริจาคที่มีสุขภาพดี มีมูลค่าสูง ลองนึกภาพผู้หญิงเกือบ100คนถูกบังคับให้ผ่านกระบวนการเดิมซ้ำๆทุกเดือน กำไรที่ได้คือตัวเลขที่น่าตกใจมาก นี่ไม่ใช่แค่การค้ามนุษย์ มันคืออุตสาหกรรมธุรกิจมูลค่าหลายล้านดอลลาร์ที่สร้างขึ้นบนความทุกข์ทรมานของผู้หญิง และทำไมต้องเป็นประเทศจอร์เจียครับ เพราะช่องว่างทางกฎหมายจอร์เจียกลายเป็นศูนย์กลางอุ้มบุญเชิงพาณิชย์มาหลายปีแล้ว ดึงดูดลูกค้าจากทั่วโลก และกฎหมายก็ยังตามไม่ทันเทคโนโลยีครับ หลังจากคดีนี้แตกออกสู่สาธารณะรัฐบาลจอร์เจียก็เริ่มเร่งออกมาตรการยุติการอุ้มบุญเชิงพาณิชย์แต่สำหรับผู้หญิงเหล่านี้ความเสียหายมันเกิดขึ้นไปแล้วสิ่งที่น่าหวาดกลัวที่สุดในคดีนี้ไม่ใช่ความโหดร้ายของขบวนการแต่คือการที่มีคนสามารถบิดเบือนสิ่งที่ควรเป็นความหวังให้กลายเป็นเครื่องมือทำลายล้าง การบริจาคไข่ที่ถูกต้องคือการช่วยครอบครัวที่อยากมีลูก คือการตัดสินใจที่เกิดขึ้นจากความสมัครใจ และต้องตั้งอยู่บนความเคารพในศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ แต่ที่นี่ไม่มีสิ่งเหล่านั้นเลยสักอย่าง มีเพียงผู้หญิงที่ถูกขังอยู่ในฝันร้าย ร่างกายถูกใช้เป็นเครื่องมือ และครอบครัวที่ได้ไข่เหล่านั้นไปในที่สุดอาจไม่มีวันรู้เลยด้วยซ้ำว่าพวกเขาได้มันมาอย่างไง สำหรับนาเส้นทางกลับบ้านเริ่มจากการตัดสินใจที่ยากที่สุดในชีวิต เธอโทรหาครอบครัวขอให้ส่งเงินค่าไถ่มาให้ เงินก้อนนั้นคือรายได้หลายเดือนของทั้งครอบครัวเธอทางบ้าน หายไปในพริบตาแต่มันได้ผลครับ กันยายนปี 2024 นาได้รับการปล่อยตัวและขึ้นเครื่องบินกลับบ้าน และทันทีที่เดินทางถึงบ้านนาก็ไม่รอช้าครับเธอมุ่งหน้าไปที่มูลนิธิปวีณาเพื่อเด็กและสตรีทันที
องค์กรที่ทำงานช่วยเหลือเหยื่อค้ามนุษย์ในไทยมาอย่างยาวนานแต่สิ่งที่เธอไม่ได้คาดก็คือเรื่องราวของเธอนั้นน่าตกใจเกินกว่าจะเชื่อได้ง่ายๆครับ เจ้าหน้าที่มูลนิธิคนหนึ่งเล่าในภายหลังว่าครั้งแรกที่ฟังนาพูดมันมีคำถามผุดขึ้นมามากมายเพราะขนาดของขบวนการเนี่ยที่เธอบรรยายมามันใหญ่เกินที่เขาจะจินตนาการและนั่นแหละครับคือปัญหาของคดีแบบนี้คดีค้ามนุษย์ข้ามชาติพิสูจน์ยากมากข้อมูลผิดพลาดแค่จุดเดียวการสืบสวนทั้งหมดอาจพังได้ แต่นาไม่ถอยครับ เธอเล่าทุกอย่างที่จำได้ลักษณะของอาคาร ขั้นตอนในห้อง หนังสือเดินทางที่ถูกยึด ชีวิตประจำวันในนั้นและรายละเอียดเล็กๆน้อยๆมูลนิธิเริ่มรวบรวมข้อมูลทีละชิ้น เหมือนต่อจิ๊กซอว์ขนาดมหึมา ตรวจสอบรายงานบุคคลสูญหายติดต่อครอบครัวผู้หญิงที่เดินทางไปจอร์เจีย และใช้คำให้การของนาระบุตำแหน่งของสถานที่ และไม่นานนักรูปแบบที่น่าสะพรึงก็เริ่มชัดขึ้นเรื่อยๆเมื่อหลักฐานเพิ่มขึ้นถึงจุดหนึ่งคดีถูกส่งต่อไปยังตำรวจไทยและในที่สุดก็ขึ้นไปถึงโต๊ะของผู้บัญชาการระดับสูงเขาอ่านแล้วรู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่คดีการค้ามนุษย์ธรรมดาแต่คือเครือข่ายอาชญากรรมระดับนานาชาติที่เชื่อมหลายประเทศเข้าด้วยกันไทยจึงประสานงานกับตำรวจสากลและเจ้าหน้าที่จอร์เจีย เพื่อวางแผนปฏิบัติการที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายครับ พวกเขาต้องยืนยันตำแหน่งที่แน่ชัดของสถานที่ รวบรวมหลักฐานให้มากพอที่จะฟ้องร้องได้ และที่สำคัญที่สุดต้องหาวิธีช่วยผู้หญิงออกมา โดยไม่ให้ขบวนการรู้ตัว เพราะถ้ารู้ก่อน พวกเขาจะย้ายสถานที่ ทำลายหลักฐาน หายตัวไปในข้ามคืนครับ ตลอดหลายเดือนหลังจากนั้นปฏิบัติการระดับนานาชาติก็ดำเนินไปอย่างเงียบๆอยู่เบื้องหลังจนกระทั่งวันที่30มกราปี2025เจ้าหน้าที่บุกค้นพร้อมกันแล้วก็พบผู้หญิงไทย3คนที่ลักลอบขอความช่วยเหลือมาก่อนหน้านั้นได้รับการช่วยเหลือออกมาสำเร็จนะครับแต่หลังจากนั้นเรื่องกลับซับซ้อนขึ้นอีก เมื่อเจ้าหน้าที่สอบปากคำผู้หญิงคนหนึ่งที่ยังอยู่ในสถานที่นั้น พวกเขาบอกว่าไม่ใช่ทุกคนที่เล่าเรื่องเดียวกันกับนา ผู้หญิงบางคนบอกว่าพวกเธออยู่ที่นั่นด้วยความสมัครใจ ผู้หญิงคนหนึ่งที่ใช้ชื่อว่านาลาให้การกับเจ้าหน้าที่ว่าพวกเราไม่ใช่นักโทษ มีหนังสือเดินทางและออกไปได้ทุกเมื่อ เธอยังแสดงสัญญาที่ดูถูกต้องตามกฎหมายกับชื่อบริษัท Chinese Baby Cam Medical Consulting Group ระบุว่าผู้หญิงในโครงการจะได้รับเงินเดือน$300-500และโบนัสหลังคลอดอีกประมาณ$1,000ตัวแทนบริษัทในจอร์เจียออกมาโต้แย้งทุกข้อกล่าวหาปฏิเสธทุกอย่างไม่มีการค้ามนุษย์ไม่มีการบังคับไม่มีการยึดหนังสือเดินทางและยืนยันว่าไม่มีใครถูกบังคับให้อยู่ที่นั่นคำให้การเหล่านี้ทำให้การสืบสวนยากขึ้นไปอีกถ้าผู้หญิงบางคนเป็นเหยื่อแล้วทำไมอีกกลุ่มถึงออกมาปกป้องสถานที่แห่งนี้พวกเธอกลัวอยู่หรือเปล่าหรือถูกล้างสมองมาแล้ว หรือบางทีภายในองค์กรอาจมีการเปลี่ยนแปลงระบบ บางคนได้รับการปฏิบัติที่ดีขึ้นขณะที่อีกหลายคนต้องเผชิญกับความจริงที่โหดร้าย เจ้าหน้าที่ไทยและจอร์เจียสอบปากคำผู้เกี่ยวข้องกว่า70ราย แต่สุดท้ายนอกจากหญิงไทย3คนที่ร้องขอความช่วยเหลืออย่างเป็นทางการ ก็ไม่มีใครยื่นคำร้องเพิ่มเติม และมีบางอย่างที่ยังไม่สมเหตุสมผลครับ บางทีผู้หญิงบางคนเชื่อจริงๆว่าตัวเองมีทางเลือก แต่เมื่อชีวิตถูกบีบด้วยปัญหาด้านการเงิน เมื่อทางรอดทางเดียวที่มองเห็นคือการขายส่วนหนึ่งของร่างกายตัวเอง มันคือความยินยอมได้จริงๆ ยังมีอีกหลายเสียงที่ควรได้ยินอนาสตาเซียหญิงชาวคาซัคสถานที่เคยเดินทางไปจอร์เจียเพื่อเป็นแม่อุ้มบุญ เธอเล่าถึงอีกด้านหนึ่งของอุตสาหกรรมนี้
บอกว่าตัวเองถูกปฏิบัติเหมือนเป็นแค่มดลูกที่มีลมหายใจเธอต้องต่อสู้เพื่อเรียกเงินที่ตกลงกันไว้ถูกข่มขู่และสุดท้ายเงินที่ควรได้ก็เหลือแค่คำสัญญาบนกระดาษไม่มีผลทางกฎหมายอะไรเลยขณะที่อีกด้านผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์การเจริญพันธุ์ของจอร์เจียออกมาปกป้องระบบอุ้มบุญโดยยืนยันว่าคลินิกที่ถูกกฎหมายมีมาตรฐานจริยธรรมชัดเจนผู้หญิงทุกคนต้องเข้าใจเงื่อนไขก่อนเข้าร่วมโครงการและสุดท้ายเราควรเชื่อใครกันแน่ครับ เมื่อคำให้การขัดแย้งกันแต่มีสิ่งหนึ่งที่แน่นอนปฏิบัติการครั้งนี้ได้เปิดโปงเรื่องที่โลกอาจเมินเฉยไม่ได้อีกต่อไปสื่อทั่วเอเชียและยุโรปพากันรายงานบางสำนักเรียกคดีนี้ว่ามาเฟียไข่มนุษย์บางสำนักเรียกว่าขบวนการค้าไข่มนุษย์ข้ามชาติและคนก็เริ่มหันมาสนใจปัญหานี้อย่างจริงจังแต่คดีนี้ยังห่างไกลคำว่าจบ หลายฝ่ายมองว่าคดีนี้สะท้อนให้เห็นว่าธุรกิจอุ้มบุญต้องถูกควบคุมให้เข้มงวดเพราะช่องโหว่ที่มีอยู่เปิดโอกาสให้ใช้ประโยชน์จากผู้หญิงได้ง่ายเกินไปขณะที่อีกฝ่ายมองว่าข้อเรียกร้องบางส่วนอาจเกิดจากความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนเพราะกระบวนการอุ้มบุญมันซับซ้อนและประสบการณ์ของแต่ละคนย่อมไม่เหมือนกัน ไม่ว่าความจริงจะออกมาเป็นยังไง คดีนี้อาจส่งผลสะเทือนต่ออุตสาหกรรมอุ้มบุญและอาจนำไปสู่การแก้กฎหมายในหลายประเทศโดยเฉพาะจอร์เจีย นี่คือเรื่องจริงอันน่าอึดอัด ผู้หญิงที่เปราะบางทางเศรษฐกิจสามารถถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นสินค้าได้อย่างง่ายดายภายในตลาดการเจริญพันธุ์ระดับโลกที่ยังไม่มีใครกำกับดูแลอย่างจริงจัง ในทางทฤษฎีมีหลักการสากลระบุชัดว่าผู้หญิงทุกคนต้องได้รับข้อมูลครบถ้วนและต้องยินยอมโดยสมัครใจก่อนเข้ากระบวนการใดๆแต่คำถามที่ยังไม่มีคำตอบก็คือความยินยอมหมายความว่าอะไรเมื่อคนคนหนึ่งกำลังดิ้นรนเพื่อเอาตัวรอดเมื่อไม่มีทางเลือกอื่นให้เลือกคำว่าตกลงของพวกเธอมันเกิดจากความสมัครใจหรือเป็นแค่ผลลัพธ์ของสถานการณ์ที่เธอไม่เคยเลือก ถ้ากฎหมายยังไม่เข้มแข็งพอ เหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า ผู้ค้ามนุษย์จะยังคงอยู่ในพื้นที่สีเทาที่กฎหมายเอื้อมไม่ถึง และจริยธรรมไม่มีความหมาย คำถามที่สำคัญจึงตกอยู่กับสังคมและภาครัฐ เราควรควบคุมอุตสาหกรรมนี้อย่างไร รัฐบาลควรออกกฎหมายที่เข้มงวดขึ้นไหม หรือการห้ามโดยสิ้นเชิงจะยิ่งผลักดันธุรกิจเหล่านี้ให้ลงใต้ดิน และทำให้การคุ้มครองผู้หญิงยากขึ้นกว่าเดิม สำหรับผู้ที่รอดชีวิตนะครับ เส้นทางข้างหน้ายังอีกยาวไกล มูลนิธิปวีณาและองค์กรต่างๆก็ยังคงให้ความช่วยเหลือทั้งด้านกฎหมายสุขภาพจิต เพื่อช่วยให้พวกเธอค่อยๆก้าวต่อไปได้ แต่บางบาดแผลไม่ได้รักษาได้ด้วยเวลาเพียงอย่างเดียว จะสร้างชีวิตใหม่ได้อย่างไรหลังจากผ่านเรื่องแบบนี้มา และยังมีคำถามสุดท้ายที่ค้างคาอยู่ เกี่ยวกับผู้หญิงที่ยังอยู่ที่นั่น ผู้หญิงที่ไม่ได้ร้องขอความช่วยเหลือ หรืออาจไม่มีโอกาสขอเลยแม้แต่ครั้งเดียว ถ้าพวกเธอบอกเจ้าหน้าที่ว่าฉันเลือกอยู่ที่นี่เอง เราจะมั่นใจได้อย่างไรครับว่าเสียงของพวกเธอจริงๆไม่ใช่แค่ความกลัว หรือของความจำเป็นที่เงินบีบให้เธอต้องทำแบบนี้ บางทีสิ่งที่สังคมควรเริ่มตั้งคำถามอย่างจริงจังคือแนวคิดที่ว่าร่างกายของผู้หญิงควรซื้อขายได้หรือไม่หรือไม่ว่าธุรกรรมนั้นจะถูกห่อหุ้มด้วยคำสวยหรูแค่ไหนก็ตามเพราะถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงผู้หญิงอีกจำนวนมากก็จะตกเป็นเหยื่อชีวิตอีกมากมายจะถูกซื้อขายถูกใช้ถูกทิ้งโดยไม่มีใครรับผิดชอบ ครับผมนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับผมได้หาข้อมูลมาทางออนไลน์ยังไงถ้ามีผิดพลาดผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมาจนถึงตอนสุดท้ายแล้วพบกันใหม่ตอนหน้าครับผม